Get this go back. สำหรับท่านที่ยังไม่ได้รับชมคลิปล่าหม่ำ 4.1 กรุณามองตามสายตาของพี่องค์และตัวเราเปล่านี่ไม่ได้ขิงนิดนึงก็ได้ไปที่ด้านบนแล้วคลิกที่แถบด้านขวามือเพื่อเพิ่มอรรถรสในการชมคลิป 4.2 มากยิ่งขึ้นขอบพระคุณค่ะ언젠간 한 번쯤은 돌아봐 주겠죠
어떻게 원하는 오늘 즐거우셨나요? 네, 어떻게 오늘 원하는 만큼 잘 즐기다 가시는 것 같아요? 네, 저희 원어원도 이렇게 함께하게 돼서 너무 행복했고 감사했습니다. 뭐가 아니에요? 맞아요, 여기 밖이 아니고 아니에요. 맞습니다. 네네, 욕은 하지 마시고요. 네, 감사하고요. 하나, 둘, 셋. 감사합니다, 여러분. 여러분 덕분에 오늘 하루도 저희 원어원이 행복한 하루를 보냈습니다. 감사합니다. 다음에 또 봐요. 다음에 보세요, 다음에. 네, 지금까지 원어원 감사합니다.แล้วก็ไปคนต่อไปคือใครแบร์ น้องแบร์ น้องแบร์แม่งพลังทำลายล้างสูงมากคือปกติก็ชอบน้องแบร์มากอยู่แล้ว ก็คือไปถึงแล้วก็แบบสวัสดีน้องแบร์ สวัสดีจ้าแบร์ สวัสดีจ้าแล้วก็บอกว่าเนี่ยได้ยินว่าแบบจินยองชอบมะม่วงคือเคยไปฟังสัมภาษณ์แล้วจินยองบอกว่าชอบมะม่วงที่ค่ายผมมะม่วงก็บอกว่าคือเราอะชอบเวลาจินยองทำอย่างเงี้ยเราชอบมากเราชอบเราบอกว่าจินยองนี่ก็โคตรอีร็อกเคเราก็ทำอย่างนี้เว้ยแบบเวลาจินยองทำอย่างนี้แล้วเราก็จะบอกว่าเราชอบทำให้หน่อยได้ไหมจินยองแบบอีร็อกเคเหรอแล้วเราแบบทำให้เลยแบบเราแบบอย่างนี้ลงไปเลยเรางงตัวเองว่าแบบเราสติหลุดเราไม่ไหวแล้วโว้ยเนนนั่งมองอยู่แต่คือตอนนั้นไม่ไหวแล้วโว้ยแล้วคือวินาทีนั้นคุณพระพี่ฝ่าซึ่งนั่งอยู่ข้างๆหันมาคุยด้วยบอกว่ามะม่วงเหรออย่างนี้แล้วเราก็แบบพี่ยังไม่ถึงคิวของพี่ยังไม่ถึงเวลาของพี่แบบหนูยังไม่พร้อมเขาแบบใช่แล้วแบบของปลอมนะอะไรเงี้ยเขาแบบอ้าวของแบบนึกว่าของจริงแล้วเขาก็เอามือมาจิ้มมาแบบของจริงหรือของปลอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สติหลุดไปเลยอะเชื่อแล้วอะคือปกติเวลามีคนมาบอกว่าจำไม่ได้จะแบบทำไมจำไม่ได้วะจำไม่ได้จริงแล้วคุยอะไรกับจินยอง เราคุยอะไรจริงพอแล้วคือเขินอะเฮ้ยทำอะไรไม่ถูกจริงๆอะ แต่จินยองน่ารักมากเลยอะแล้วดูเป็นเด็กมีมารยาทแบบเขาเรียกอะไรสัมผัสได้ถึงความมีมารยาทสัมผัสได้ความแบบนอบน้อมแบบทุกอย่างไม่จริงจิกาเบลอะแบบดีอะ แล้วมันก็ส่งไอ้นี่ให้จินยองเหมือนแบบเป็นที่ไอ้ที่ใส่คออะ คือฉันไปเห็นมาที่เอเกียฉันก็แบบว่าเอาอันนี้ไปให้จินยองเลย น้องพูดว่า what is it แล้วน้องสำเนียงดีมากสำเนียงดีแบบ แต่มีแต่คนชมจินยองว่าจินยองพูดภาษาอังกฤษดี สอนเด็กแบบพูดดีมากพูดจนเราแบบแต่น้องก็ยิ้มแบบมีเนี่ย ว่านั่งดูอยู่น้องยิ้มปกติ หมายถึงเฮ้ยน้องแล้วเราก็เอาไอ้นี่ไปให้เนี่ยอะไรนะที่แต่งงานอะ เวลอะ คือเราจะให้น้องค่ายให้เราน้องก็เอาไปค่ายให้ตัวเองเราบอกว่าไม่ใช่ค่ายให้เราแล้วน้องก็ทำหน้าแบบ เหมือนทำให้ไม่ได้เลย เหมือนเราก็แบบไม่ได้หรอน้องก็แบบไม่ได้แบบอย่างเงี้ยคือแต่น้องไม่ได้พูดไม่ได้นะน้องทำแบบแต่ตอนนั้นตอนที่ตอบว่าแบบไม่ได้อะคือแบบน่ารักมากเลยเราแบบไม่ได้หรอน้องก็แบบ น้องขี้เกียจพูดกับแกเปล่า ขี้เกียจก็ขี้เกียจไม่เป็นไรกูพูดเอง นี่แล้วโพสต์อีกจินยองตอบอะไรอะ จะยังไม่ตอบไง โอ้ใช่เพราะคำถามว่าถ้าอยากมีแฟนแบบจินยองทำยังไงดี1ให้เลิกฝันได้แล้วข้อ2ให้พากลับบ้านเลยจินยองไม่ตอบ จริงยังไม่ตอบ จินยองกลัว มันจะ แบบไม่ได้มองโพสต์อีกเลยมองแต่หน้าเอาจริงๆไม่ได้มองแบบคือไม่คิดว่าน้องจะไม่ตอบอะนึกออกว่า ไม่คิดว่าแบบน้องจะรีบจนแบบว่า อันต่อไปคือพี่ฝ่าว่าพี่ฝ่าเนี่ยนะเครียดมากแต่เมื่อคืนคือแบบโทรไปแบบให้น้องแบบว่าช่วยแบบคิดกันลำดับอ่ะนี่ก็อยู่ในเหตุการณ์นี่คือพี่ฝ่าจำลองของเรา นี่คือแบบคนที่ต้องเป็นพี่ฝ่าตลอดเวลาฝ่าสวัสดีค่ะสวัสดี
มึงเป็นอย่างนี้ไหม ไม่เซ็นหรอ กินละค่ะกินละค่ะคุณเจกินเลย ยังไม่ได้กินเลยค่ะ เขาทำยังไงเขาแบบ ของมึงอะเหมือนแบบจะถูกขี้กาวจากมือกู ก็จะแบบปลุกเป็นพี่ จับ ฝ่าย มือ หน่ มา อย 25 รอบแล้ว ไปถึงก็เอาของให้ชอบมินยอนนะอะไรเงี้ยมาที่นี่เพราะแบบมินยอนนะเขาแบบเว้ยขอบคุณเขาบอกว่าแบบเนี่ยเขาก็แบบโพโวชิพอสซอแบบอยากเจอแบบเราชอบเวลาคนขับเห็นดูคนขับรถคืออย่างองค์เนี้ยเวลาขับรถเท่มากมินยอนอะมีใบขับขี่แต่ว่าไม่เคยเห็นขับรถนอกจากเกมขับรถอะก็เลยแบบบอกเขาว่าเนี่ยอยากเห็นแบบมินยอนไดรฟ์บูฮานันโมสึแบบถ้ามินยอนแบบขับรถเขาก็แบบอ๋อหรออยากเห็นหรอเขาอะก็อยากเห็นตัวเขาเองเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็บอกว่าอ่ะงั้นขับให้ดูหน่อยได้ไหมแล้วเขาก็แบบงงแบบเนี่ยคิดซะว่ามือเราอะเป็นพวงมาลัยเว้ยอะแล้วเขาก็แบบหัวเราะแล้วเขาก็แบบอย่างงี้เว้ยเขาต้องเดย์เบรกไปด้วยได้ไหมแบบเขาแบบ from the moon to the sun กูแบบเดนไปแล้วพอความพีคคือพอไปถึงน้องหวีบอกว่ามินยอนนี่หรืออาจูคุณยังชัวร์เดียวบอกว่าแบบชอบพี่มินยอนจังเลยนะครับไม่มาหาหวีเลย แล้วเป็นโมเมนต์ที่แบบโอ้ my god แบบทำยังไงดีก็เลยบอกว่าชอบหวีเหมือนกันนะอย่างงี้แล้วเดี๋ยวเล่าของหวีต่อของเธอเล่าของเธอก่อนพี่มิน พี่มินก็จับมืออย่างงี้ใช่แล้วเขามองหน้าเขาเป็นคนไอคอนแทคไอ้นี่มากเลยแล้วบอกว่าโหไอคอนแทคเก่งมากแบบชอบแล้วเขาก็แล้วเราคือเราอะเคยคุยกับเจว่า เรามีภารกิจที่จะต้องแบบให้เขาขำให้เราดูคือเราชอบเวลาเขาขำไว้มัน ก็นี่มันชอบเรียนแบบ อย่างเงี้ยใช่ไหมคือแบบเราชอบเวลาเขาขำมาเหมือนแบบเนี่ยชอบแบบเขาไอคอนแทคแล้วเขาก็ขำให้เราช่วยแล้วว่าเฮ้ยชอบแบบขำมากเลยอย่างเงี้ยเราก็แบบเราก็ขำตามเขาไปเว้ย แล้วขำแบบเขาใช่ปะน้องหวิก็แบบตั้งแล้วใช่ไหมหันมามองแบบ you like his laugh เหรอแบบอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าใช่ชอบมากเราก็ขำจนพี่มินก็ขำหวีก็ขำแล้วหวีก็แบบว่า I hate it แบบ he laugh เลยโรบอทอะแล้วแบบพูดว่าแบบเอาอะหัวเราะเหมือนพี่มินเลย you laugh like him เลยอะไอเจถ่ายคลิปมาก็มีคือแบบ แล้วประเด็นคือคนถ่ายคลิปก็เขาไอ้เซรั่มฟูซานนี้เลยแล้วคือแบบของเราพอหวีแซลเสร็จใช่ปะคือจะบอกว่าแบบเราไม่ได้ตั้งใจว่าแบบจะทิ้งหวีไว้อยู่คนเดียวนั้นนะคือเราอะแบบไม่ได้โฟกัสจริงๆว่าแบบหวีอโลนแล้วนะจุดๆเนี้ยคือแบบไม่รู้แล้วจริงๆ คือมันไม่รู้ข้างๆ มันไม่รู้แล้วจริงๆ เราก็โฟกัสข้างหน้าแค่ข้างหน้าเราก็จะบ้าตายแล้วอะ แต่เราคิดว่าหวีน่าจะเห็นตั้งแต่ช็อตที่เราแบบขับรถแล้วก็เห็นช็อตที่เราแบบชอบมินยอนมากๆเลยค่ะจนพอเราไปถึงหวีก็คงแบบตอบมากนักใช่ไหม ช่วงนี้ชอบฟังเพลงอะไรหวีก็แบบตอบเร็วมากคือหวีน่ารักแบบทุกอย่างแบบชับเร็วมากบอกว่าชอบฟังเพลงของเฮสเพลงใหม่ของเฮสอ๋อแล้วเราก็หยิบแว่นมาเป็นแว่นปัดฝนอ่ะบอกว่าวันนี้ข้างนอกฝนตกเอาเนี้ยไปปัดนะอะไรเงี้ยหวีก็ขำหวีก็แบบนี่อะไรเนี่ยเราก็ขำเว้ยแล้วเราก็แบบบิดให้ตอนเราจะบิดนะพี่รปภนี่แบบจะมาจับมือเรานึกว่าเราจะจับตัวน้องมันเราก็ไม่รู้เขาว่าเขาแบบจะจับอะไรเราก็แบบบิดให้ดูแล้วหวีก็ขำอ๋อแต่ว่าหวีอะเซอร์วิสมากเลยนะคือเราอะถามคำถามไปว่าถ้าเปลี่ยนรูมเมทได้อะอยากไปอยู่กับใครซึ่งคำถามเนี้ยให้มันเพราะว่ามันชิปจินหวีก็คือแบบมีข้อหนึ่งอยากไปอยู่กับคนนู้นคนนี้คนนั้นแล้วข้อสุดท้ายแบบจะยังอยู่กับจินยองก็คือคิดว่าน้องอะคงตอบว่าจะอยู่กับจินยองแต่น้องอะคงเห็นว่าเราอะชอบพี่มินมากๆอะไรเงี้ยก็เลยเลือกข้อที่จะไปอยู่กับพี่มินตอนนี้เหนื่อยมากอะแบบสูญเสียพลังอะเราจะอัดวิธีการเข้าสายให้ฟังอีกรอบกันคิดว่าต้องมีคนถามเยอะแน่ๆเลยว่าแบบตายทำยังไงอะไรอย่างนี้เดี๋ยวอัดให้ดูแล้วกันน้องวันนี้ไปพักผ่อนก่อนสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนในที่สุดก็มาถึงคลิปที่ทุกคนรอคอยและก็คือคลิป แนะนำวิธีการไปแฟนซายค่ะ ที่ทุกคนดูไปเมื่อกี้ก็คือคลิปที่เราไปแฟนซายวันกันมาใช่ไหมทีนี้ก็มีหลายคนถามเข้ามาว่า จะเข้าแฟนไซน์เข้ายังไงบ้างคะพี่เจ แล้วก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่ามันต้องทำยังไงบ้างก่อนอื่น แฟนไซต์ก็คืองานที่เข้าไปลายเซ็น เวลาที่ศิลปินคัมแบ็คเขาก็จะมีจัดงานแฟนซายเหมือนกับว่าไปซื้อซีดีแล้วก็แบบเหมือนแจกลายเซ็นเป็นแบบที่ระลึกให้กับแฟนคลับ ใช่ แต่สมัยนี้มันไม่ระลึกมันเป็นระทึก มันเป็นสงครามค่ะ จะรู้ได้ยังไงว่าศิลปินคนไหนมีแฟนไซน์เมื่อไหร่บ้างคือแต่ละวงอาจจะมีที่ประกาศไม่เหมือนกันอย่างเช่นวันก็ประกาศในคาเฟ่ ของ JYP ก็จะมีในแฟน JYP หรือว่า SM เขาก็จะลงในเว็บ SM อะไรเงี้ยคือถ้าเกิดว่าเป็นแฟนคลับวงไหนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะไปประกาศที่ไหนทางนี้ทางนั้นสมมติว่าอยากแรนดอมอยากลองไปดูของใครก็ได้อะไรเงี้ยใช่ก็จะมีที่ เป็น Twitter หนึ่งที่ชื่อว่าแฟนไซน์บอทนะคะ คือมันจะบอกหมดเลยว่าช่วงนี้มีแฟนไซน์ของวงไหนบ้าง ก็สามารถไปเลือกได้เลยว่าอยากไปของใครชื่อที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ซึ่งแฟนซายอ่ะไม่ได้มีเฉพาะไอดอลนะคือแบบดาราก็มีแฟนซายอย่างเช่นแบบกงยูอย่างเงี้ยแบบนักแสดงซึ่งอันนั้นอาจจะไม่ได้ใช้ซีดีแต่ใช้เป็นแบบว่า ซื้อของ ซื้อ ผลิตภัณฑ์ที่เขาเป็น ซื้อ presenter ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีหลากหลายรูปแบบก็เข้าไปดูได้แล้วก็ถ้ามันตรงกับช่วงที่เราไปพอดีก็อยากลองก็ ตามกรรมมา ทีนี้สมมติเขาประกาศมาแล้วเราทำยังไง วิธีซื้อทำยังไงคะ คือเราก็ดูว่าเขาอะให้เราซื้อที่ไหนร้านอะไรแล้วคือเราก็ ส ไป มมติเขาบอกว่าซื้อที่ B2S สาขาชิดลมคือเขาจะระบุสาขามาเลยว่า ใช่ คุณต้องไปที่สาขาไหน แล้วเราก็ ไปที่สาขานั้น ในวันที่เขาบอกว่าให้ซื้อคือเขาจะกำหนดวันและเวลา ส่วนมากก็ประมาณ3 วัน 1 ถึง 3 สมมติ1 ถึง 3 3หมดเขตตอน4 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย เขาจะแบบระบุละเอียดมากเพราะฉะนั้น เออ ก็ไปซื้อให้ทันไปถึงก็บอกเขาว่าจะมาซื้อ แฟน ซีดี ซาย อัลบั้มสายไม่เท่ากับอัลบั้มทั่วไปราคา สมมติว่าราคาในท้องตลาดอัลบั้มละ 15,000 วอนตามร้านทั่วไป ที่มยองดงอาจจะ 12,000 วอนมยองดงมันจะขายถูกแต่อัลบั้มสายอาจจะ 19,000 วอนหรือ 20,000 วอนคือจะแบบแพงเพราะว่าเขาจะให้เรามาลุ้นสาย เพราะบางคนคิดว่าอัลบั้มทรายถูก ใช่อันนี้ไม่จริงไม่จริงเลยแพงมากเขาจะถามว่าเอากี่แผ่นสมมติว่าเราเอา5 แผ่นเขาก็จะให้ ชื่อ วันเกิด วันเกิดอาจจะมีหรือไม่มี แล้วก็เบอร์โทรซึ่งใบนี้เขาเรียกว่า อึ้งโมก่อน เรียกว่าโมก่อนนะเมื่อก่อนอ่ะมันต้องให้เขียนทุกใบสมมติซื้อ5 ใบก็เขียนทุกใบแต่สมัยเนี้ยเขาเปลี่ยนเป็นแบบ เขียนเลขไป จะเขียนว่าซื้อกี่บั้มเราก็สงสัยว่าอ้าวแล้วรู้ได้ยังไงว่าแบบต้องซื้อกี่บั้มอันนี้ก็แล้วแต่วงแล้วก็แล้วแต่ร้านเขาจะแรนดอมชุดชอมมันจะมีทั้งโซนชุดชอมแล้วก็คอมพิวเตอร์ชุดชอมโซนชุดชอมโซนแบบว่ามือโซนชุดชอมก็คือใช้มือจับก็เท่ากับว่าแรนดอมมากๆว่าคนจับมันจะล้วงไปแบบมุมไหนไม่สามารถบอกได้ว่าร้านไหนเป็นยังไงเราไม่สามารถแนะนำได้ ก็ไม่เหมือนกัน ใช่แล้วแต่ละ ร้านก็ไม่เหมือน ใช่ กัน ไม่เหมือนกันจะบอกก่อนว่าแฟนซายอ่ะไม่ใช่ทุกอันที่ใช้เงินใช้ยอดทุกอันใช้เงินหมดมันจะมีแฟนซายของวงใหม่ๆอ่ะที่แบบใหม่มากๆอ่ะเขาจะเป็นซอนชักซูใครมาซื้อก่อนก็ได้เลยซื้อแค่บั้มเดียวก็ได้เสร็จแล้วพอสมมติว่าเขาบอกให้ซื้อถึงวันที่1วันที่3ใช่ไหมเขาก็จะประกาศวันที่3เนาะส่วนมากอ่ะวันที่3ตอนกลางคืนไม่ก็วันที่4ตอนเย็นจะประกาศในเว็บของร้านนั้นคือเขาจะบอกตอนไปซื้อเขาจะให้ใบหนึ่งมาให้ไปดูในนี้ใช่แล้วก็ไอใบที่ได้มาอึมโมกรอ่ะห้ามทิ้งนะคือใบนั้นสำคัญมากๆมงติ้งเขาประกาศเราก็เข้าไปดูใช่ไหมกันเราก็เป็นบ้ากันไปเลยยืนจะเป็นลมอ่ะ รู้สึกเป็นยังไงคะ เป็นลม เป็นลมของเจช้ามากอ่ะกูจะเป็นลมแทน ตอนไปถวายสัตว์ยังไม่เป็นลมเลยอ่ะแต่ตอนนี้จะเป็นลมแล้วแม่ ดูมือนะ มือเราสองคน ทำอะไรเขาไม่ถูกแล้ว ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณ MBK ไปแก้บนก่อนนะ แก้บนก่อน งานที่ผ่านมาหลายสายแล้วแต่เกาหลีอะปกติเวลาเขาประกาศอะไรอะเขาจะไม่เปิดชื่อคนเต็มๆคือเหมือนแบบเขาค่อนข้างเป็นห่วงเรื่องความเป็นส่วนตัวแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าเนี่ยใช่ชื่อเราจริงๆหรือเปล่าให้เราดูวันเกิดหรือไม่ก็โทรศัพท์ เบอร์โทร ว่าใช่ไหมอ่ะเราเป็นผู้ที่ได้ถูกรับเลือกเป็นคนที่ถูกรักทำยังไงต่อ เตรียมของต่างๆเพื่อไปทราย อ่ะเราก็ไปทรายใช่ป่ะทีนี้ ใช่ พอไปถึงที่ทรายจะเกิดอะไรขึ้นคะ ให้จับ เล ค่ะ ข เรายังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเราจะได้นั่งที่1ถึง100เนี่ยเราตั้งตรงไหน เมื่อก่อนมันมีนะตอนชักซุนอะตอนชักซุนไปคือแบบ first come first serve ก็คือมาก่อนก็ได้นั่งหน้าอะไรเงี้ยแต่สมัยเนี้ยมันก็แรนดอมหมดก็คือชูชอมก็ดวงจริงๆอย่างเราอย่างเงี้ยที่ดูไปในคลิปก็คือเราได้70ไอ้นี่ได้79ซึ่งคือแบบไม่ควรนั่งใกล้กันสาเหตุที่ไม่อยากนั่งใกล้กันเพราะว่าช่วยกันถ่ายรูปไง ใช่ แล้วแบบต้องฝากคนอื่นถ่ายแล้วก็ขอบคุณน้องมากๆที่แบบถ่ายมาให้ มันก็เลยแบบสั่นนิดนึงเพราะว่าแบบน้องเขาใช้กล้องโปรแล้วมันหนักแต่ว่าก็ขอบคุณมากที่ถ่ายมาให้ไม่งั้นเราก็จะแบบ ไม่มีอะไร ไม่มีคลิปเลยใช่ ขอโทษทุกคนด้วยถ้ามันสั่นไปนิดนึงใช้ใจดูไงทุกคนใช้ใจดูความหล่อทะลุความสั่นกลับมาที่งานสายเอาไปเอาบัตรที่นั่งอ่ะต้องยื่นอะไรให้เขาดูบ้าง พาสปอร์ตแล้วก็ใบ ซึ่งโมกรก็คือใบที่ตอนไปซื้อเราได้มา หรือว่าคนที่อยู่เกาหลีก็ใช้บัตรเอเลี่ยนการ์ดก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาไปซื้ออ่ะก็เขียนชื่อให้ดีด้วยไม่งั้นเข้าไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่สามารถเข้าแทนคนอื่นได้ สมมุติเราได้ซ้ายแล้วเราไปไม่ได้ แล้วก็ขายให้คนอื่นไม่ได้นะต้องเป็นเราเท่านั้นเราได้ที่นั่งเสร็จแล้วทำไมต่อคะ ไปเข้าห้องน้ำ ก็รอเวลา เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย เรียบร้อยรอเวลาแล้วก็พอเขาให้เข้าก็ถึงเข้าเราก็ไปนั่งตามที่ ว่าถ้าเข้าไปแล้วอ่ะต้องรอจนกว่าน้องจะออกไปแล้วก็แบบขึ้นรถแล้วเขาถึงจะปล่อยเราออกก็ใช้เวลาค่อนข้างนานมากจัดการตัวเองให้เรียบร้อยเรื่องที่นั่งห้ามสลับที่นั่งส่วนมากจะห้ามคือถ้าเกิดว่าสลับหรือว่าแบบเดินไปเดินมาคือมันจะชอบมีคนเดินไปเดินคือก่อนที่เราเข้าไปในทรายอ่ะเราจะไม่รู้ว่าใครจะนั่งตรงไหนเพราะแต่ละรอบมันไม่เหมือนกันแฟนคลับก็จะไม่รู้ว่าเมนจะนั่งตรงไหนแล้วเหมือนพอรู้ปุ๊บอะทุกคนจะพยายามเริ่มแบบขอย้ายที่ไม่ก็ถ้าเราเข้าไปแล้วเขาเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเราใช้ชื่อคนอื่นเข้ามา
มาหรือว่าแบบเรามาแทนคนอื่นเขาก็เชิญออกเลยเราเคยเจอแบบมีคนหนึ่งได้เข้ามานั่งแล้วจะเริ่มแล้วอ่ะเขาเดินมาเชิญออกเลยคือไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปรู้ได้ยังไงสุดท้ายไม่รู้มีคนไปฟ้องหรือว่าอะไรแต่สุดท้ายคือแบบเดินออกเลย เวลาไซน์เป็นยังไงบ้าง คือพอศิลปินมาใช่ป่ะ ก็กรี๊ดแล้วก็จะมีเสียงปัก แล้วเสร็จแล้วจริงๆเขาจะเรียกเราคนแรกขึ้นไป ก็ขึ้นไปแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆ เขาจะเรียกพี่ไปทำแถว ใช่แบบ1-10แบบไปรออะไรเงี้ยซึ่งแต่ละไซน์จะต่างกันอย่างเช่นไซน์วันมีเก้าอี้ให้นั่งบางวงอ่ะก็ไม่มีเก้าอี้บางวงให้ยืนบางวงให้นั่งบางวงห้ามนั่งคือแบบห้ามย่อบางวงคือต้องย่อเท่านั้นบางวงอาจจะแบบว่าเรียงหน้าศิลปิน10 คนมีแฟนคลับ10 คนใช่ปะบางวงก็คือให้แค่นั้นแต่บางวงก็คือให้ต่อแถวข้างหลังถ้าเกิดว่าเจออย่างนั้นก็คือเท่ากับว่าคนที่นั่งดูมองไม่เห็นเพราะว่าคนที่ต่อแถวจะบังแต่ส่วนมากเขาก็ไม่ให้นะเดี๋ยวนี้ที่เห็นเขาก็ตอนเดียวใช่เนี่ยเวลาเราดูแฟนชายกันอ่ะเขาก็จะใส่นู่นนี่นั่นใช่ไหมแบบเครื่องคาดผมอะไรเงี้ยที่เราเอาไปกันเยอะมากอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่วงอีกว่าบางวงอ่ะไม่ให้ใส่เลยบางวงก็เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยอย่างน้องเซอุนที่แบบว่าใส่มาแล้วทุกอย่างแต่คือเราอ่ะก็ต้องอ่านกฎคือตอนที่เขาประกาศทรายเขาจะบอกกฎว่าทำอะไรได้บ้างหรือว่าตอนเข้าทรายไปแล้วก็จะบอกกฎว่าแบบยูทำอะไรได้บ้างชื่อเรื่องของชื่อเวลาเซ็นอ่ะส่วนมากเขาจะให้เซ็นเป็นแค่ภาษาอังกฤษกับเกาหลี แค่ภาษาเดียวเท่านั้นด้วยส่วนมากจะให้แค่ชื่อเดียวสมมติว่ามี10 คนทุกคนก็จะต้องเป็นไนไม่ใช่แบบไนเจปูพลอยปิ๊งอะไรเงี้ยใครคือปิ๊งวะแบบเรียงส่วนมากจะไม่ได้ติ๊กแม่ไข่บอกว่าส่วนมากอ่ะเขาจะตรวจคือก่อนเราขึ้นอ่ะเขาจะตรวจว่าเราอ่ะเขียนอะไรในนั้นบ้างซึ่งอันเนี้ยถ้าแบบน้องอยากให้เขาเส้นแบบภาษาไทยก็ขึ้นอยู่กับสกิลของน้องแล้วว่าน้องจะไปแก้ปัญหาไงอันนี้แบบน้องไปคิดต่ออย่างสุดท้ายถ้าเกิดเขาเห็นว่าเราชื่อไม่ตรงกับหน้าที่2ไม่ตรงกับหน้าคนแรกเมมเบอร์เขาให้ออกไปเอาออกเลยนะใช่แบบให้ไปดึงออกแบบบางทีไม่ได้ให้ดึงออกนะดึงให้เลยอย่างของวันอ่ะมันจะมีโพสต์อิทก็เหมือนกันไม่ได้ทำได้ทุกสายนะคะบางนักร้องก็ไม่ให้ซึ่งโพสต์อิทพวกเนี้ยก็กำหนดอีกว่าคำถามเขาเป็นยังไงอย่างของวันอ่ะต้องเป็นพอยต์เท่านั้นอย่างเช่นว่าชอบผู้หญิงแบบไหนคะแล้วก็แบบวางไปเลยทั้งหน้าอย่างนั้นห้ามเขาเนี่ยเขาขีดทิ้ง ใช่เขาจะบอกกากบาทเลยใช่คือเขาจะตรวจตอนแถวแล้วเขาจะบอกว่าขออนุญาตตัดทิ้งนะคะเราต้องเขียนใช้ว่าผู้หญิงสวย B ผู้หญิงรวยอะไรคุณก็หลุดรอดไปได้เหมือนว่าคนเขาดูไม่ทันอย่างเงี้ยก็อาจจะหลุดรอดไปได้แต่ว่ารู้สึกว่าถึงตอนนั้นแล้วอะถ้าเราโดนจับได้เราเปลี่ยนคำถามไม่ทันนะเรา2 คนก็เลยแบบช้อยดูทันเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ของขวัญวงอะให้ของได้บางวงให้ของไม่ได้อันเนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรกฎของวงนั้นอยู่แล้วกฎของบริษัทเลยอะหรือบางวงก็แบบรับแค่จดหมายอะไรเงี้ยก็มีอันเนี้ยต้องไปเช็คมาเองว่าเขารับได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าได้แล้วก็เอาไปให้ได้ยื่นได้มีคนถามเราเว้ยว่าแบบเวลาไปเซ็นได้เวลากี่นาทีไม่รู้เลยจริงๆแล้วแล้วแต่วง2แล้วแต่วัน3แล้วแต่คนคุมแล้วตัวเองด้วยก็ได้ด้วยบางทีเราแบบไม่มีสติเว้ยเราก็ไปเลยนะรู้ป่ะไม่ได้แบบไปเลยอย่างเงี้ยมันจะแล้วแต่วงด้วยเว้ยแล้วแต่วงจริงเพราะว่าอย่างเราอะเคยไป MXM ใช่ป่ะก็นานอะก็แบบคนละ2 นาทีอย่างเงี้ยเลยนะคือโต๊ะคนมันน้อยแหละเราว่ามันใช่หมายถึงเมมเบอร์มันน้อยแต่ว่าเราคุยอยู่อย่างเงี้ยก็บอกว่าไปได้แล้วค่ะอะไรอันนี้ก็เป็นสกิลส่วนบุคคลอีกว่าเราจะต่อสู้ได้ถึงขนาดไหนอีกแป๊บนึงก็ยังไม่ได้ผักใช่เขาก็จะไม่ได้แบบจะบอกว่าเวลาขึ้นไปเซ็นอ่ะก็ต้องมีสติเนี้ยต้องบอกตัวเองด้วยสติเพราะว่าเราต้องพยายามพูดให้ทันเพราะว่าเวลามันน้อยมากใช่ปะจริงพูดได้ไม่ได้ก็ไม่โอเคเพราะมันตื่นเต้นเว้ยต้องเตรียมบทไปจริงๆห้ามไปคิดในสายเพราะแบบอะไรไม่ออกทางนั้นไม่อยากให้ขึ้นไปแล้วแบบไปแบ่งอ่ะมันเสียได้ใช่เพราะเราแบบกว่าจะได้ใช่สมมติบอกว่าพูดภาษาเกาหลีไม่ได้แล้วไปแฟนชายทำไงดีคะพูดภาษาเกาหลีไม่ได้เลยฟังก็ไม่ออกไปแฟนชายก็พยายามพูดภาษาอังกฤษกับเขาให้เขาเข้าใจที่สุดถ้าคนไหนที่แบบรู้ว่าเขาแบบไม่ได้อังกฤษเลยอ่ะเราก็จะค่อยๆแบบบาดีแลงเราอยากให้ใส่หน้าไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาพูดอีกแปะไว้แล้วก็เขียนชื่อเขาไว้เขาจะได้หาได้ใช่อันนี้ควรเตรียมไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยมีให้เรานะเพราะของเราอ่ะเราเคยไปไซน์อินฟินิตใช่ปะแล้วเราอ่ะมัวแต่คุยกับน้องซองจงเว้ยเขาก็มัวแต่คุยกับเราเขาก็ไม่ได้สนใจว่าเขากำลังเซ็นอะไรเรากลับบ้านมาเปิดดูเขาเซ็นหน้าเครดิตให้เราใช่คือเหมือนตอนคุยกันมันคงแบบสวับไปแล้วสุดท้ายกลับมาก็ได้เป็นลายเซ็นน้องซองจงบนหน้าเครดิตก็ตึ้งลงมาแล้วก็นั่งดูต่อได้เพราะว่าเซ็นหมดทุกคนแล้วก็จะมีพูดคุยนิดนึงแบบเหมือนปิดรายการอะไรเงี้ยบางวงก็ให้เต้นบางวงก็ใช่บางวงมีเต้นเป็นเพลงเลยคือเพื่อนเราอ่ะไปไซน์แอสโตรอ่ะเขาบอกว่าอย่างนั้น3 ชั่วโมงคือแบบมีโชว์อะไรอย่างเงี้ยแบบจริงจังคือคุ้มไม่คุ้มเรื่องถ่ายรูปแล้วแต่วงด้วยบางวงอ่ะถ่ายได้ตั้งแต่ต้นจนจบบางวงถ่ายได้แค่ตอนโฟโต้ถ่าย
5 นาทีแบบ ถ่าย โพสต์เลยถ่ายที่เหลือคือแบบไม่ให้ถ่ายหรือ SM อ่ะไม่ให้ถ่ายเลยตั้งแต่ต้นจนจบไม่ให้มีเลย อันเนี้ยต้องไปศึกษาเองว่าแต่ละวงเป็นยังไงแต่ส่วนมากก็ให้ถ่ายไม่มีอะไรแล้ว ที่สำคัญเอาจริงๆอะ และเงินและดวงเพราะว่าบางทีบางคนอ่ะคือน้อยมากในวงที่คนบอกว่าต้องซื้อเยอะๆเขาก็ได้ มันดวงด้วยแหละ ใช่มันดวงด้วย แล้วก็เรายังไม่ได้ขอบคุณลูกค้าของเรา ขอบคุณลูกค้าทุกคน ขอบคุณลูกค้าทุกคน ที่ออเดอร์อัลบั้มนะคะ ตอนนี้อัลบั้มกำลังเดินทางมาอยู่นะคะใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ตอนมาถึงปุ๊บจะรีบ จะรีบประกาศให้ที่ ใน สุด ทวิตนะคะ ในทวิตเตอร์ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะโกงหรือว่าหายไปนะคะยังไงก็ทุกคน เมา เราก็จะรีบแพ็คอย่างเร็วที่สุดแล้วก็ส่งไปให้เร็วที่สุดเลยนะคะ ใช่ค่ะ ส่วนใครที่นัดเจอก็พร้อมมาเจอได้เลยนะคะ ไนท์ก็จะมานะคะวัน ใช่นายก็จะมาด้วยนะคะ ใช่ ยังไม่รู้ ยังไม่รู้ แต่ว่าเดี๋ยวนายจะมาช่วยแพ็คด้วยนะคะ ใช่เพราะว่านายต้องเอาจากบ้านเรามา ใช่ไหมคะ ใช่คือน ายจะมาช่วยแพ็คใช่ปะ ใช่ป่ะคะ ใช่ไหมคะ นี่นะคะ นั่นแหละทุกคน enjoy กับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันเพราะว่าเห็นทุกคนรอมานานแล้วนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ไปสายที่อยากไป ถ้าอยากให้ไปสายนี้ก็บอกนะคะ แล้วก็ส่งเงินมานะคะ แล้วก็จะไปถ่ายให้นะคะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะไม่ต้องจะมีบางวงที่อาหารมา พี่อาหารมาของคือแบบหอมมากเราก็ถ่ายต่อเลย